ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าหลอนกับหลอนไดอารี่เช่นเคยนะครับเรื่องราวของวันนี้เป็นเรื่องเล่าจากแฟนรายการที่ส่งเข้ามาในแฟนเพจหลอนไดอารี่ย้อนกลับไปในสมัย40 ปีก่อนที่หมู่บ้านชนบทเล็กๆในจังหวัดสุพรรณบุรีศักดิ์และแทนเป็นเพื่อนสนิทที่เรียนมาด้วยกันในช่วงปิดเทอมใหญ่ครั้งนี้แทนได้ชวนศักดิ์ไปเล่นที่บ้านของตนที่อยู่ท้ายหมู่บ้านซึ่งห่างไกลจากตัวชุมชนไม่มากนักวันนี้ศักดิ์จึงได้มาขออนุญาตแม่เพื่อที่จะไปเล่นที่บ้านของไอ้แทนและค้างที่นั่นสักคืนด้วยความที่พวกเขาอยู่ป.6 กันแล้วและพ่อแม่ของศักดิ์ก็รู้จักกับที่บ้านของแทนเป็นอย่างดีจึงได้อนุญาตให้ไปค้างคืนที่นั่นได้แทนอาศัยอยู่กับยายสอนส่วนพ่อแม่ของแทนนั้นไปทำงานอยู่เมืองกรุงนานๆที่จะกลับมาเยี่ยมบ้านหลังจากที่เดินเล่นลัดเลาะกันมาตามถนนดินแดงกว่าจะมาถึงบ้านของแทนก็เป็นเวลาบ่ายแก่ๆแล้วบรรยากาศโดยรอบบ้านของแทนนั้นด้านข้างติดกับป่าทึบส่วนด้านหลังจะเป็นคลองน้ำและทุ่งนาข้าวบรรยากาศร่มรื่นและมีลมพัดโบกเย็นสบายทั้งวันตกเย็นคืนนั้นยายสอนก็ให้เด็กๆไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็หาข้าวหาปลาให้เด็กๆกินในสมัยก่อนหลังกินข้าวเย็นเสร็จสักพักผู้คนก็จะเริ่มเข้านอนกันเพราะยังไม่มีไฟฟ้าใช้และไม่มีทีวีให้ดูเหมือนในสมัยนี้แทนและศักดิ์ได้นอนอยู่ในมุ้งเดียวกันด้วยความที่เหนื่อยจากการเล่นมาทั้งวันทั้งคู่ก็พากันพลอยหลับไปตกกลางดึกศักดิ์สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะเสียงหมาหอนดังระงมมาแต่ไกลเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ไม่คุ้นเคยดังแว่วมาจากข้างนอกศักดิ์ลุกขึ้นจากที่นอนเพื่อจะตามหาต้นตอของเสียงเมื่อเขาเดินไปส่องดูที่หน้าต่างก็พบกับขบวนแห่ปริศนาที่กำลังเดินฝ่าทุ่งข้าวมาทางคลองน้ำเมื่อสังเกตดีๆก็เห็นว่าเป็นชาย4 คนกำลังยกเสลี่ยงที่ข้างบนวางไว้ด้วยโลงศพและมีพระ2 รูปจูงสายสิญจน์เดินนำหน้าพร้อมกับสวดมนต์เสียงดังกังวานเขาพยายามที่จะกลับเข้ามุงเพื่อไปปลุกแทนขึ้นมาดูแต่ปลุกยังไงแทนก็ไม่ยอมตื่นศักดิ์กลับมาส่องที่หน้าต่างอีกครั้งก็เห็นว่ากลุ่มคนดังกล่าวได้มาหยุดอยู่ที่ริมตลิ่งและกำลังเผาโลงศพที่วางอยู่บนกองไม้หรือที่สมัยก่อนเรียกว่ากองฟอนเขาเพิ่งเคยเห็นพิธีกรรมแบบนี้เป็นครั้งแรกก็ถึงกับคนลุกสู้ไปทั้งตัวแต่แล้วทันใดนั้นเองชาย4 คนและพระสงฆ์ที่กำลังยืนมองกองเพลิงอยู่นั้นก็ค่อยๆหันมามองเขาที่กำลังแอบดูอยู่ราวกับรู้ว่าศักดิ์เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดใบหน้าของแต่ละคนเขียวคล้ำบางคนก็ตาลึกโบเมื่อเห็นแบบนั้นศักดิ์ก็รู้แน่ชัดว่านั่นไม่ใช่คนปกติเขาจึงรีบกลับมานอนคุมโปงทั้งคืนรุ่งเช้าวันต่อมาศักดิ์ถึงกับจับไข้หัวโกรนเลยทีเดียวเขาได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แทนและยายสอนฟังยายสอนจึงได้เล่าย้อนอดีตกลับไปว่าเมื่อสมัยที่ศักดิ์และแทนยังไม่เกิดสถานที่ฝั่งตรงข้ามคลองนั้นเคยเป็นป่าช้าเก่าที่ชาวบ้านจะนำศพมาทำพิธีเผากันที่นี่แต่ต่อมาได้ย้ายป่าช้าไปที่วัดป่าและที่แห่งนี้ก็กลายเป็นที่สปก.แบ่งให้ชาวบ้านไว้ใช้ทำกิน
เหตุการณ์ที่ศักดิ์เจอเมื่อคืนยายสอนก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นเหตุการณ์ทับซ้อนที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งให้ศักดิ์ได้เห็นติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับรายการเรื่องเล่าหลอนในตอนขบวนแห่ศพใต้แสงเดือนหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ